สดีค่ะวันนี้น้องใบซอนก็จะไปร้านกาแฟเรือนไม้นะคะอำเภอบ้านตาขุนค่ะเราก็กำลังจะออกจากบ้านกันนะคะแม่ก็กำลังเลี้ยวหัวรถนะคะไปกันเลยภูเขานี้ก็จะเป็นซิกเนเจอร์ของอำเภอบ้านตาขุนนะคะใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปค่ะแค่ถึงแล้วค่ะนี่เกือบถึงแล้วค่ะจะถึงแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะถึงแล้วก็อ้าวร้านปิดค่ะทุกคนร้านปิดอุตส่าห์ขับรถมาตายแล้วร้านปิดค่ะถ้าร้านปิดเราจะไปไหนกันนะคะไปที่อื่นต่อค่ะก็ไปยูเทิร์นรถก่อนนะคะไปเลยค่ะระหว่างทางไปนะคะก็จะมีสวนเรียนนะคะสวนเรียนเต็มเม็ดเลยค่ะเยอะแยะค่ะตอนนี้นะคะแม่ก็จะมาแวะเติมน้ำมันค่ะแต่ว่าเอาเป็นตังค์เท่าก่อนนะคะตังค์ตัวเองไม่มีค่ะไปกันต่อค่ะนี่ค่ะแล้วก็ถึงร้านต่อไปแล้วค่ะร้านเปิดนะคะร้านลับอำเภอบ้านตาขุนค่ะร้านนี้นะคะถ้าประตูปิดแปลว่าเปิดแต่ถ้าประตูเปิดแปลว่าปิดค่ะส่วนใหญ่นะคะแม่ค้าก็จะเปิดตามอารมณ์นะคะนี่นะคะน้องใบซนก็จะสั่งโอวัลตินมากินค่ะส่วนคุณแม่นะคะกินชาเนตทีหวานน้อยแต่อ้วนเยอะมากค่ะ25 บาททุกแก้วจ้า